และนี่คือผู้กำกับและนักแสดงจากทฤษฎีจีบเธอค่ะสวัสดีค่ะคือคืนมากสตูเราแน่นมากตอนนี้คืออยากจะบอกว่ารายการเราเนี่ยจะคือคืนเวลามีคุณการเป็นไรปะคะอ๋อพี่การนั่งไม่ถึงเราต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมถึงหรือยังคะได้นะคะเฮ้ยเอ็นดูมากจริงๆอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับจากซีรีส์ทฤษฎีจีบเธอค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะแนะนำตัวกับรายการในคิวบันเทิงกันค่ะเชิญครับผมสวัสดีครับออฟนะครับรับบทเป็นค่ายครับค่ะสวัสดีครับกันครับรับบทเป็นเติร์ดครับค่ะครับสวัสดีครับไมค์ครับรับบทเป็นโบนครับสวัสดีครับไว้ครับรับบทเป็นทูครับค่ะผู้กำกับค่ะสวัสดีครับพี่เอกนะครับเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้ครับเราให้นักแสดงทักทายแฟนๆที่มาจากต่างประเทศบ้างเฮ้ยมีใช่ไหมวันนี้มีคนจีนมาเต็มเลยคืออยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะคือเราปล่อยพร้อมกันเนี่ยไลฟ์สดพร้อมกันทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook สนุกนิวเว็บไซต์สนุก .com และ YouTube ช่องสนุกที่ดูกันอยู่แบบสดๆตอนนี้ส่งคำถามกันเข้ามาได้อยากจะถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรในตัวอย่างที่ดูเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะพยายามอ่านให้พยายามนะใช้คำว่าพยายามไหนใครจะเป็นคนทักทายแฟนๆชาวจีนคะได้ข่าวว่าไปมีแฟนคลับจีนเยอะเราต้องพูดจีนได้ใช่ไหมครับพี่ออฟผม大家好我ชื่อออฟครับได้ทุกคนไหมคะแค่นี้ได้แค่นี้นะครับได้แค่นี้ครับทุกคนครับค่ะจะได้แค่เต้าเชี่ยห่าว大家好我ชื่อออฟได้ไหมคะคุณไวเสี่ยว我ชื่อไว้คุณไม้ล่ะคะ大家好我ชื่อไมค์ครับผมฮัจิมาฮิเตะวัตชื่อว่าไมค์มันมีญี่ปุ่นด้วยเหรอคะเมื่อกี้เป็นญี่ปุ่นระหว่างจีนกับญี่ปุ่นโอ้โหมีภาษาอื่นได้อีกไหมนี่มาอีกแล้วพุ่มกับเอาซะหน่อยไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันคำถามแรกเลยฝั่งพี่กรณ์คือเมื่อกี้ดูทีเซอร์มาแล้วคือเราอยากมีคำถามเยอะมากอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเรื่องนี้มันมาจากนิยายใช่ไหมคะแล้วก็ดังมากด้วยพอเป็นซีรีส์นักแสดงแต่ละคนนี่กดดันบ้างไหมคะตอนแรกๆเนี่ยนิดนึงครับมันก็ต้องนิดนึงอยู่แล้วเพราะว่าซีรีส์เนี่ยเขาได้รับกระแสที่ดีมากๆแล้วสื่อนะครับซีรีส์ก็เหมือนกันใช่ตอนแรกเนี่ยหนังสือออกมาก่อนครับผมก็เลยกดดันเพราะว่าทุกคนจะคาดหวังกับตัวค่ายตัวเติร์ดตัวทูตัวโบนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กดดันแต่ว่าพอได้เวิร์กช็อปได้มาคุยกันได้มาอะไรกันก็คลายความกดดันไปได้เพราะว่าเราตั้งใจทำงานให้ออกมาดีกว่าครับฝั่งผู้กำกับบ้างล่ะคะก็คือไม่ได้กดดันนะครับคือก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดตามที่ได้อ่านหนังสือเพราะเราก็เป็นคนอ่านมาก่อนแล้วเป็นคนเสพมาก่อนเราก็รู้ว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้มันคืออะไรพอเรารู้ว่าเสน่ห์มันคือแบบนี้ก็ต้องพยายามที่จะเก็บอารมณ์และความรู้สึกของตัวละครของทุกตัวละครให้ได้แต่ว่าก็พยายามที่จะทำให้แก่นของเรื่องมันยังเหมือนเดิมอยู่คือไปอ่านคอมเมนต์มาน้องชอบมากคือผู้กำกับคือเคารพนิยายมากเคารพจนแบบรู้สึกว่าแบบเก็บรายละเอียดไว้ดีมากมีคนชมขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างคะก็คือเราให้เกียรติดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆนิยายก็ถ้าไม่นิยายไม่ดีมากอยู่แล้วเราคงไม่เลือกที่จะทำแต่ว่านิยายดีอยู่แล้วเงี้ยครับเราก็พยายามจะไอ้ที่ดีอยู่แล้วเราจะตัดทิ้งไปแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะมีแค่ฉากที่เคยอ่านมาแล้วสำหรับใครที่เคยอ่านนิยายมาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่ว่ามันยังมีฉากที่มากกว่านั้นฉากที่ขยี้มากกว่าเดิมฉากที่นิยายไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้เราติดตามดูครับทำไมถึงเป็นเรื่องนี้คะทำไมถึงยกนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ที่จริงแล้วเนี่ยผมมีหน้าที่ที่แบบว่าดูแลการรับผิดชอบการเลือกเรื่องที่ทำซีรีส์ของ GMMTV อยู่แล้วนะครับแล้วก็อ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสนุกที่ไม่ใช่มันเรื่องสนุกด้วยไม่ใช่คำพูดสนุกอย่างเดียวและเห็นหน้าสองคนนี้ลอยมาตั้งแต่ตอนอ่านนี่เป็นคำถามที่จะแทงใจดำนิดนึงก็คือทำไมต้องเลือกเป็น4ท่านนี้คะเป็นนักแสดงจริงๆแล้วอะตอนอ่านเรื่องนี้เห็น2คนนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ออฟกันเนี่ยชัดมากแล้วที่จริงออฟกันน่ะถูกวางไว้เล่นซีรีส์อีก1เรื่องเฮ้ยแต่เราก็คุยเลยว่าไม่ได้ล่ะออฟกันต้องมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าเขาคือค่ายเติร์ดที่เป็นคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีก2ท่านอีก2คนเนี่ยแคสกันอย่างดุเดือดมากไว้เนี่ยจริงจังมากก่อนที่เขาจะเข้ามาในห้องแคสติ้งเนี่ยเขาคุยกับออฟว่าพี่ออฟผมจะเล่นเรื่องนี้ให้ได้แล้วเขาก็พยายามแสดงความว่าเขาเป็นตัวละครมากแค่ไหนนะครับ
ส่วนไว้เป็นนักแสดงเพิ่งจะเข้าที่สังกัดที่บริษัทมา ค่ะ เขาก็ยังใหม่อยู่ แต่ว่าถึงรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเขาแต่เขาก็เจอโจทย์ยากมากเขาต้องเล่นกับคนที่เป็นนักแสดงที่มืออาชีพที่สุดก็คือซาร่าเล็กช์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม้ ท่านผู้ชมแล้วคือเป็นรายการสดไม่สามารถตัดต่อได้ แล้วเมื่อกี้พี่วัน คือหมายถึงไม้ก็มาตามมาด้วยกันเนี่ยสองคนเนี้ยคือว่าก็ฝ่าฟันมาจนได้เป็น4คนนี้ผมรู้สึกว่าเคมีของ4คนเนี่ยเขาได้เขาเหมือนเพื่อนกันจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาฉากที่เล่นกัน4คนเนี่ยมันจะไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะดูเป็นเพื่อนกันไหม ค่ะมีเครียดอะไรกับหน้าตาตัวเองหรือเปล่า แต่ละคน คือ ดูเหมือน ทุกคนมองมาเดเตอร์ ใช่ผมก็ชอบน้องด้วยผม คือทุกคนต้องมองกล้องค่ะ จริงๆเราว่ามันเป็นปัญหาของทุกคนที่มา คือแบบพอมันมีจออยู่ข้างล่างทุกคนจะแบบเช็คตัวเองว่าเอ้ย ดูส่องกระจก แต่ความจริงแล้วเราต้องมองกล้องค่ะคุณ มองกล้องนะคะ คำถามต่อมา เออ คือเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆแล้วคืออันนี้ไม่ใช่ทีเซอร์ตัวแรกแต่คือเราปล่อยไปบ้างแล้ว ครับ แต่ทีเซอร์ตัวนี้ที่เพิ่งปล่อยมา1 ล้านวิวแล้วคอนเกรจูเลชั่นค่ะปรบมือรู้สึกยังไงที่กระแสมันตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปี ค่ะ แบบว่าต้นปีนี้เฮ้ยฉันปวดหัว มีกระแสมาตั้งแต่ต้นปี ค่ะพี่เอาเป็นอย่างไรบ้างคะกระแสรู้สึกอย่างไร ที่จริงก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่แบบว่าแฟนๆทั้งนิยายเอง แล้วก็ ค่ะ แฟนๆที่เพิ่งมาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับแค่ดูแบบว่าตัวอย่างแบบทีเซอร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบแล้ว ค่ะ พอมีตัวที่ 2 มาอีก ทุกคนก็ยิ่งชอบอีกตอนนี้ก็คือดีใจมากๆ ทีนี้ก็ ค่ะ มารอลุ้นกันวันที่ 1 ครับ ใช่ครับ ค่ะ ผม แค่นี้เลย กระแสเหรอ ค่ะ ก็ดีครับเราก็ตื่นเต้นมากๆนะครับหลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกไปก็กระแสออกมาเป็นดีเลยแหละ ทีมงานอะไรก็มานั่งคุยกันครับ แล้วก็บอกว่าทำงานมามันก็หายเหนื่อยเนาะเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยครับผม ค่ะ พอออกมาแบบนี้เนี่ยก็แจ่มเลยจ้า แต่ ฝากด้วย ละ นะ จ้า จ้า ฝั่งนี้กันบ้าง พี่ไมค์กับพี่ไวค่ะ ครับ ค่ะ ต้องทวนคำถามอีกรอบเลยเหรอคะ ก็ไม่เป็นไรครับผมดีใจมากครับผม เพราะว่าก็นิยายเรื่องนี้เนี่ยซีรีส์เรื่องนี้ก็ทุกคนรอติดตามกันมาเยอะมากครับผมฟีดแบ็กก็คือตามอ่านตลอดเหมือนกันครับผมก็ยังไงก็รับรองครับผมสนุกแน่นอนครับครบทุกรสชาติแน่นอนไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพของเพื่อนนะครับ ค่ะ ค่ะ เวลาพูดเราต้องเก่งเลยเหรอคะณ ครับ ไว ผม เก่งค่ะ เราจะเก่งกล้องค่ะ เชิญค่ะ ครับผมล้อเล่นฮะก็รู้สึกดีใจครับที่ทีเซอร์ปล่อยออกมา1 ล้านวิวแล้วฮะก็สมกับความที่เราตั้งใจแล้วออกมาให้ทุกคนได้ชมก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าออกมาวันที่1เนี่ยผมรับรองว่าน่าจะถึง100 ล้านนะฮะ ไม่ขายของเก่งเหรอเป็นเลยเป็นเลยที่ขายของเก่ง มัน ค่ะ สนุกอะขนาดเรายังสนุกเลย เรายังสนุกกับบทมันเลยโอ้โห ค่ะ ใช่ผมว่ามันดีมากๆเลยฮะ จ้ะ มันมีผู้กำกับเก่งนักแสดงดีโอ้สบายครับ ค่ะ นี่เป็นวันที่1เลยอะครับ อยากจะบอกนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ที่ณตรงนี้หลังจากจบรายการตอนนี้เอาปากกาไปวงปฏิทินเลยว่า อีกไม่กี่วันวันที่ 1 แจ้งเตือนกันไว้เลย เวลาอะไรเดี๋ยวเราจะค่อยไปบอกกัน แต่ว่าวันที่ 1 ไม่ควรพลาดตั้งแต่ตอนแรก ถูกต้อง ค่ะเรามาเจาะกันที่คู่นี้ก่อนไหม อย่างไรคะพี่ อก อ ร ฟ ณ์ กัน ครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้นี่จูบกันแบบโอ้โห จูบรักจูบโกรธ ใช่ มันหลายรสชาติเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างคะตอนถ่าย ดีครับดีค ดี รับก็ โอเค กระแสจากแฟนๆเขาบอกว่าจากเรื่องที่แล้วมาเนี่ยเราก็จูบกันแบบอนุบาลมากมาเทียบกับคู่อื่นๆ คุณ อะไรแบบเนี้ย อันนั้นอนุบาลแล้วล่ะ ก็แค่ประกบปากอย่างเดียวไงครับ อันนั้นคือแบบโดนแค่อย่างเงี้ยนิดเดียวเลย แต่เรื่องนี้เขาพัฒนาขึ้น ใช ไป ่ เรื่องนี้คือแบบว่า เออ คือจะ Level up ไม่สปอยมากว่ามี ค่ะ เยอะหรือมีน้อย แต่ว่าจะมีให้พอใจเลยจ้า จ้า ตอนถ่ายนี่ยังเกรงยังเขินไหมหรือแบบสบาย ไม่ ละ ไม่เลยครับไม่เลยครับ ไม่น่าจ่าแล้วล่ะเธอจริง ๆ พี่กรณ์ไม่แล้วล่ะ เราต้องหามุมที่จุ๊บแล้วออกมาดูดีที่สุดครับ ค่ะ เออ พะวงอย่างอื่นมากกว่าครับพะวงผมอะครับเวลาแบบว่าเรานอนไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ ผมมัน อ๋อ ชอบแบบว่า แสก แสกอะไรอย่างเงี้ยครับ กังวลว่าจะไม่หล่อ ใช่ครับเรื่องผมนี่ก็จะแบบซีเรียสมากเรื่องจูบ ค่ะ ไม่น่าแล้วนะครับ ค่ะ คิวละ แสดงว่าต้องมีความรุนแรงในขนาดแบบผลมันแสกได้เลยอย่างนี้เหรอคะ หรือว่ายังไงพี่ออฟ ก็จูบแล้วสะบัดนะครับ เหรอฮะ มันก็แตกไงครับใช่ประมาณนั้น ค่ะพุ่มกับวางซีนไว้อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง ซีนอะไรครับซีน ซีนเลิฟซี นะคน รับ เข้าพระนาง มันมีสตอรี่ของมันนะครับ มันไม่ได้ ค่ะ เป็นฉากที่มาเพื่อจะเซอร์วิสว่าอยากให้สองคนนี้จูบกัน อืม แต่ว่ามันมีมากกว่า1 ครั้งแน่ๆครับตลอด ค่ะ ทั้งเรื่อง แต่ว่าสิ่งที่ต้องการทำให้เขารู้คือว่าแต่ละจูบแต่ละครั้งมันมีความหมายกับเรื่องยังไง เพราะว่าเขาจูบกัน
ทุกครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเป็นการจูบที่แตกต่างอารมณ์กันหมดอย่างเงี้ยครับก็ทำให้จูบมันมีความหมายมากกว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะเอาปากชนกันนานกี่วินาที หรือว่ามันจะมีดวบยังไง ด บ้าว ง บดวบเพื่ออะไรดวบเพื่ออะไรครับเพื่อนกับอ๋อตกใจ ระหว่างปาก อ๋อโอเคพี่การน้องตกใจดวบเพื่ออะไร มันไม่สำคัญในเรื่องนั้นเลย แต่ว่ามันสำคัญว่าตอนเขาจูบแต่ละคน ค่ะ รู้สึกยังไงนะครับ เออ ก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขาโฟกัสกับเรื่องนั้นมากกว่า อ่ะ ป๊า ข้าม รู้สึกไงครับจูบกัน ดีครับรู้สึกโอเคเลยครับ รู้สึกว่าเราก็ทำอย่างนี้จนชินไปแล้วครับ ตอนนี้นะจ๊ะ คือแฟนคลับของเราเนี่ยไม่รู้แล้วว่าจะแคปตรงไหนดี ไปตัดวิดีโอของเราตรงไหนดี เอาไปลงอะไรดี ท่านผู้ชม ไม่ต้องตัด เอาวิดีโอของเราเนี่ยไปลงเลยจ้ะชั่วโมงกว่าๆเอาไปลงเลยจ้ะมาถามพี่ฝั่งพี่วายที่ต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นยังไงบ้าง คือในเรื่องนี้คาแรคเตอร์อะไรของเรารับบทเป็นยังไง คาแรคเตอร์นะฮะผมรับบทเป็นทูครับคาแรคเตอร์ก็ค่อนข้างจะตรงกับชีวิตจริง เหรอคะ ครับผม เออนี่เหตุผลที่พุ่งกับเลือกเพราะอย่างนี้เลยปะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทูในนิยายเนี่ยไม่ได้ขี้เล่นเท่านี้ ไม่คิดเลยเท่านี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเพื่อให้คนจดจำทูได้เนี่ยทูต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ต้องเป็นคนอย่างเงี้ยคนแบบไม่ดีนิดนึงคือต้องบอกว่าไว้เนี่ยเล่นซีรีส์เลยนะหลังๆเนี่ยมักจะรับบทหนุ่มเรียบร้อย พูดน้อย ใส่แว่นตาเนิร์ดสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ตรงกับชีวิตจริง ไม่ตรงแต่ว่าผม ค่ะ ว่าเรื่องเนี้ยวัยเขามีความสุขมากที่ได้เป็นตัวเองได้เป็นอย่างที่คน จริง เขาเข้าใจอะไรอย่าง จริ เงี้ย ง มันต้องพยายามนะครับ ถึงว่าทีเซอร์ปล่อยมา เราก็เข้าใจคุณไวมากขึ้นดี แฮปปี้ แฮปปี้ เล่นเป็นตัวเอง แฮปปี้เลย เมียวใหม่ได้ไหมเมียวใหม่ได้ไหม อะไรนะฮะ เมียวใหม่ได้ไหมเมียวใหม่หน่อย3 4กล้องแคบ3 4 มองกล้องมองข้างล่าง ทำรอบแรกก็จะเป็นแมวไปมาเป็นปอบพี่ใหม่มากขอพี่ใหม่ ครับ เรื่องแรกของ GMM แล้วก็ร่วมงานกับ 3 คนนี้ด้วย เป็นยังไงบ้าง ครั คะ ถือว่าเป็นเรื่องแรกแบบเต็ม เต็มตัว ใช่ ก็ตื่นเต้นครับยอมรับว่าผมก็ทำการบ้านค่อนข้างพอสมควรครับผม ค่ะ เพราะว่ามาประกบกับฝีมือดีนะครับผมของรายการเลยไม่ว่าจะพี่ออฟการไว้นะครับผม ค่ะ พี่เอกกำกับอีกแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนักแสดงดีเอิร์ธเฟยน้องนีแล้วรวมถึง ค่ะ พี่ซาร่าเล็กด้วยนะ อ่า ก็เตรียมตัวระดับหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ ไม่เขาจะค่อนข้างเครียดครับเพราะว่าแบบ ยังไงคะ ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็เหมือนเรื่องแรกเขาก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนก็แบบคาดหวังมันว่ามันจะออกมาดีอะไรเงี้ย ค่ะ ก็เลยแบบไปซีเรียสว่าเฮ้ยเราจะทำได้ออกมาดีไหม ค่ะ เราพูดตรงนี้เราถูกต้องหรือยังเราอะไรหรือยังแต่แบบก็ให้คำปรึกษาแบบว่าไม่ต้องเครียดมาก แบบค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้ายิ่งเครียดมันจะยิ่งพูดไม่ได้ พี่ใหม่เมาพี่ซาร่าเล็กหน่อยเข้าฉากกับพี่ซาร่าเป็นยังไง ค่ะ บ้าง ครับก็อ๋อ ดีไหมเขาแนะนำมา อ๋อโอเคครับก็ ขอโทษครับ ปวดหัว ก็พี่สาระก็แนะนำว่าให้เราใช้แบบ eye contact เยอะๆผมใช้ ค่ะ สายตาในการเล่นเนี่ยครับใช่อันนี้เป็นคำแนะนำจากพี่ซาร่าครับผม อ๋อ แต่ว่าไม่ว่าผมจะเกิดปัญหาอะไรเนี่ยก็มีพี่เอ็กซ์คอยช่วย มีพี่นม ค่ะ โค้ดมี acting coach ด้วยครับผมช่วยกันครับ ค่ะ ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ คำถามซีเรียสนี่ก็ผ่านไปแล้ว เรามาคำถามเล่นๆกันมากในเรื่องนะคะท่านผู้ชมทฤษฎีจีบเธอจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะจ๊ะคือในเรื่องเนี่ยมันมีแสดงว่าจะต้องมีทฤษฎีในการจีบการวิธีในการจีบกันเยอะมาก แต่ละคนชอบวิธีไหนมากที่สุดถ้าสม ไม่ มติ เรียกว่าในชีวิตจริงแต่ละคนใช้วิธีไหนกันบ้างดีกว่า พี่ไว้ก่อนฝั่งนู้นแล้วกัน ฟังนู้นก่อนเลยขอคิดก่อน ถ้าฝั่งนู้น ไม่น่าคิด ถ้าฝั่งนู้น นานนะ ก่อน เจ๊ คือพี่จะต้องเป็นผู้กำกับแล้วนะ ของการ อ่ะ วิธีอะครับ ค่ะ กันว่าความที่เราได้อยู่ด้วยกันทุกวันใกล้ชิด อยู่ กั กับ น ใค อะ ร ไร คะ เงี้ยหมายถึงวิธีไงถามขึ้นมา มันอาจเป็นส่วนหนึ่งที่เราแบบว่าอาจจะเทคแคร์หรือว่าดูแลเขาเป็นพิเศษทำให้เขาแบบว่าใจอ่อนมาหาเราได้ เช่น โอ้ยเช่นยังคิดไม่ออกครับ เต้นยังคิดไม่ออกค่ะ โอเค ตอนเด็กๆผมเคยเจอ ค่ะ เคยเจอแบบคนมาจีบอะไรอย่างงี้ อ่า ประถมเลยประถม ปฐม ใช่เหมือนเลย actually เลย เปิดกระดาษ เฮ้ยจ ไป ริงเหรอ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมตกใจผมวิ่งหนี
ทำไมอ่ะ คืออ่านไม่จบเหรอคุณ ไม่ชอบ ไม่เอามัน ไม่ชอบคนที่มาลุกเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราไปลุกเขาเราลุกแบบไหนอะ ลุกยังก็ลุกได้เรื่อย ๆ เลยครับ ผมก็ถ้าสมมุติว่าเราชอบใช่ไหมเราก็แบบมองตาก่อนแล้วก็แบบเข้าไปคุยอะไรอย่างงี้ครับผมแล้ว แล้วถ้าเขาไม่มองเราล่ะ เราก็ตุ้ยมันเลย โอ้ พี่ ไปเถอะครับ พี่การน้องเข้าใจพี่การน้องเข้าใจพี่การสบตาแล้วช่วยอะไรไม่ได้จ้ะ อ่ะคุณไมค์วิธีของคุณ ทฤษฎีของผมนะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีที่เริ่มจากศูนย์ครับผมซึ่งเป็นทฤษฎีเดิมที่ผมพูดมาครับ ก็คือว่าอันนี้ เขียนบ้างก็ได้ ว่าผมเป็นคนมั่นคงในความรักไงครับ เข้าใจไหมครับหมายถึงว่า ถูกแล้ว อ่า พูดกับ ใช่ฮะ เรา ผมว่าจริงๆแล้วทางบ้านอาจจะพูดได้แล้วด้วยว่าจะพูดอะไรครับก็เราจะเริ่มรู้จักใครครับผมก็อยากเริ่มจากศูนย์มากกว่าเริ่มจากร้อยแล้วมันจะค่อยๆลดลงเงี้ยครับผมผมว่าเรียนรู้กันจากแรกๆเงี้ยมันจะมั่นคงกว่าครับ ค่ะ ค่ะอ่ะคุณไว คนสุดท้าย ใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้าม ใส่เสื้อกล้าม ค่ะ เริ่มจากการใส่เสื้อกล้าม ใส่เสื้อกล้ามพกตังค์เยอะๆครับ เป็นวิธีที่ถูกต้อง ใส่เสื้อกล้ามนี่คือจะโชว์สรีระของคุณเหรอคะหรือว่า ไม่ก็เหมือนว่าแต่งตัว กางเกงอ๋อแบบ ล้อเล่นครับก็ ผ้าถุง ถ้าเราชอบเขาเราก็จีบได้เล็ก ได้เล็ก จะบ้าเหรอพี่อ๊อฟเอานิสัยตัวเองมาพูด โอ้ ผมได้เล็กคนเดียว ค่ะ จีซูครับ เขาตอบหรือยัง เร็วๆ จริงเหรอ เร็วๆ จริงเหรอพี่การยังไง เขา ครับ ตอบไหม ผม คะเขาอ่านบ้างไหมคะ ไม่เคย จีซู ถ้าสมมติว่าจีซูดูอยู่ เราจะพูดอะไรกับจีซู เดี๋ยวให้คนไป เธอ ทำซับให้ เธอเขียนลายเซ็นมาให้เราแล้วล่ะ ตอบไอ้ไดเล็กเราด้วยดิ วานะคะ แฟนคลับท่านใดที่เรียนอักษรนะคะเรียนมนุษย์นะคะ ไปทำซับให้นางหน่อย ครับ แล้วก็ ผม แท็กจีซูให้นางด้วยนะ จี จ๊ะ ซูนะฮะ รออยู่นะฮะ เออ ต้องไปฝึกภา ตอน ษา นี้ยัง แล้ว ไม่มีใครนะครับรออยู่นะประกาศรอจีซูแล้วนะ รักข้ามประเทศว่ะคุณจริงๆจริงๆปวดหัวคือปวดหัวมากครั้งที่แล้ว เด็กแกมมี่มาจ้าคิดจ้าโอ้แต่ละคนมา ใช่ไหม ปวดหัว วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัน และวันนี้คือจิมแอนแกมมี่ปวดหัวอีกเหมือนเดิมปวดหัว มีฉากหนึ่งไปไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือ ฉากที่กันเอาสายชำระฉีดตัวเอง ค่ะ ปก ทำไม ติ ไม่ เรา เป็น เห็ ฝั น ก ว่า บัว คนดราม่าเนี่ยต้องเป็นฝักบัวทำไมอยู่ดีมันเป็นสายชำระ ที่จริงเติร์ดใช้หลายวิธีมากครับ อยากให้ไปดูในซีรีส์ว่าทำไม ค่ะ เติร์ดถึงใช้ แต่ที่จริงมันก็คือเขาก็คงเป็นคนที่อะไรนะครับบอส ยังไงคะ ก็คือคนที่แอบรักก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนเป็นคนที่แบบติดดราม่านิดๆอะ ติดดราม่านิดๆ เออ แต่ว่าคุย เวลาเราเศร้าเราก็อยากจะดิ่ง อยากจะแบบว่าไปให้สุดเหมือนปลอบ ค่ะ ใจตัวเองที่ตัวเองแบบไม่เป็นไรนะมึงกูยังมีตัวเองเนี่ยคอยปลอบใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็เลยจะเกิดซีนแบบเปิดฝักบัวหรือว่าน้ำไม่ไหลอะไร แต่นี่สายชำระเลยนะคะ ฉีดตัวเองอย่างนี้ คือถ้ารอบหน้าทีเซอร์รอบหน้า แล้วกดจ้ะรอบหน้ากดปากอย่างนี้จ้ะ มัน ต้องดูว่าในซีรีส์แล้วจะยังรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า ในซีรีส์อาจจะรู้สึกเปลี่ยนไปกับฉากนี้ก็ได้ ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามาพูดคุยกับนักแสดงและผู้กำกับในวันนี้ ขึ้นชื่อว่าเด็ก GMM Grammy เนี่ยจะต้องเก่งในเรื่องของการเล่นเกมมาก เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยคุณคิดของเราชนะนะจ๊ะและคือไม่ยอมแพ้คือแข่งกับผู้หญิงก็คือชนะไปเลยจ้ะวันนี้เราก็คือจะให้จับคู่กันไม่เดี๋ยวเราจับให้เองก็คือเป็น โอเค พี่ออฟกับพี่การ ค่ะ คุณไว้กับคุณไม้เนี่ยคู่กันเกมของเราถ้าคนแพ้จะต้องโดนบทลงโทษ ค่ะ เราจะยังไม่บอก อืม โอเค พูดถึงกติกาก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เล่นหน่อย เฮ้ย เล่นหน่อยไว้เล่นก่อนไว้พี่ไว้เล่นก่อนเล่นก่อน โอ้ย เฮ้ย เล่นก่อน คือถ้าสมมติเมื่อกี้ทุกคนบอกว่าไม่เล่นปุ๊บแล้วเดินออกนอกรายการนี่ทำรายการต่อไม่ได้นะ นะคะเราก็จะบอกว่าเราติดตามพี่การพี่ออฟอย่างเงี้ยตั้งแต่ OIC อะไรอย่างงี้นะคะเราก็รักมากตั้งแต่แบงค์ชาแนลก็ต้องเล่นให้ได้เล่นให้น้องเถอะ กติกา จริง ไหม ๆกติกาบอกกติกากันหน่อยค่ะพี่กรณ์ อ๋อ เราเล่นกันอย่างไรอะไรยังไงคะ โอเค กติกานะคะ ไปพูดชื่อเกมให้หน่อยดีแล้วว่า เอาละค่ะ ไปซ้อม กล้อง มาก จับมาทางนี้จ้ะชื่อเกมนะจ๊ะโปรดิวเซอร์บอกให้อ่านอย่างนี้ด้วย ชื่อเกมคือ Who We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  Who จ้ะ จะบอกเราต้องใช้เสียงยาวๆกันทำไม่ได้ ไม่ เลยนะ ไม่ ไม่เล่นยังไงพี่กรณ์ เราจะให้ใช้สระอู
คำว่าอูเนี่ยแหละร้องเป็นเพลง เท่านั้น ให้อีกคนหนึงเป็นคนไทยคนหนึงเป็นคนร้อง หมายถึงว่า อะไรอย่างนั้น แบบนี้ เอาแล้วถ้านึกเพลงออกร้องทำนองเป็นแบบของจริงได้แต่จำชื่อเพลงไม่ได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ ไม่ จ้า ได้ค่ะ ก็ถือว่าตอบไม่ได้ ใช่อีกคนนึงตอบชื่อเพลง ให้ได้ ข้ามได้นะ ข้ามได้ มันต้องตอบอ่ะเอางี้ใครที่ได้คะแนนมากกว่าก็คือชนะไป แค่นี้ละกัน เอาละค่ะ เออ คู่แรกนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับไมค์และไว้ค่ะ เรามีเวลาให้ 2 นาทีเท่านั้น ค่ะ โอเค เรามีเวลาให้ 2 นาที คุณจะได้ชุดที่ 1 ไปนะคะ ค่ะ เอาอย่างนี้ใครเป็นคนใบ้ ใครจะ ใครเป็นคน ร้อง ใบ้อยู่ฝั่งสปาย ใครจะร้องใครจะใบ้ ใครจะร้องใครจะเป็นคนร้องเพลง ปะปีรู้จักชื่อ ขอเมาส์ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ดิฉันไปทำมีตติ้งให้กับคุณไว้และคุณไว้ร้องเพลง ก็ไม่ควรให้คุณไว้ร้องเพลงจ้ะ นะคะ โอเค เป็นคนใบ้ เดี๋ยว เป็นคนทาย ไว้จะร้อง อะไรนะคะ ไว้จะทาย เป็นคนร้องต้องมีอยู่ทางหนู เอาไว้จะร้อง ไว้มาทางนี้เลยจ้า ร้องเหรอ อ้าวไม่ เอ้าอะไร จะร้องใช่ปะ ไม่ดักทาย ทาย ไม่ ถ้าทายอยู่ ไว้ ฝั่ จะ งนู้ ร้อน งไว้ไปอยู่ฝั่งนู้นปวดหัว อะไร เดี๋ยว กันวะ ถือตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะยืดใหม่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าร้องไม่ได้ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้นี่ฝั่งทางนี้โอเค ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราหลุดกล้องดีกว่าจะได้ไม่แอบมอง ร้อง อย่าหันไปอ๋อโอเคครับ เราจะเริ่มภายใน เอาสละเลยนะ อูค่ะคุณอูค่ะ ไม่ เราจะให้ชื่อเพลง แล้วคนเนี้ยต้องร้อง โอเคพระเอกจำลองอ๋อยัง เอายัง ไปให้สัญญาณ เริ่มเกมใน ตอนนี้ก็รู้เพลงน้อย 3 2 1 2 นาทีเริ่มค่ะไปค่ะ เอาไปเอาไป จะคุยอยู่ไหนเหรอ เอ้ยโคนง่าย เอาไป ข้ามหรือเปล่า อะไรวะข้าม เอาไปค่ะ คิวที่แล้วครับ โอ้โหเอาหนึ่งนะร้องไงวะ ไปค่ะ คุยฟอร์จูคุกกี้อ่ะคุกกี้เสียงไทย เอาหนึ่งนะ ยังไงคุณไว้คุณไว้ทั้งสอง ห้องน้ำอยู่นู่นด้วยอะไร ข้ามไหมคะข้ามไหมคะข้าม มันร้องไงหรอ ยากนะครับ มึงไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ข้ามครับ อย่าให้เสียชื่อเด็กกับมี่อย่าให้เสียชื่อ เป็นจ๋าครับ ไม่รู้จักครับเพลงเนี้ย ไปค่ะ เขาไม่คุณอะไรวะอะไรข้ามไปไหมครับเพลงอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เงียบ ท่านผู้ชมปวดหัวมาก และเมื่อกี้นะคะ ได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนนะคะ เยอะเยอะเยอะ 3 คะแนนค่ะ เพลงแรกเพลงลาลาลอยจังหวะ เขาร้องกันทั้งสตูแล้ว แล้วคือเมื่อกี้ไมค์ตอบว่าเจ้าทุยอยู่ไหนปะ ตอบเจ้าทุยอยู่ไหน ในบทเพลงของเดอะทอยปวดหัวมาก แล้วคือเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเอาจริงๆเนาะขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าโปรดิวเซอร์บิวมาเอาให้กอบออฟการแพ้เอาให้ออฟการแพ้นะจะได้ลงโทษ ตอนนี้เราไม่สามารถ เรา ควบ ไม่ คุมอะไรได้เลย
เอาแพ้ให้น้องหน่อยแล้วกันนะ ละเล่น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  ดูก่อน ละเล่นละเล่นละเล่ ผ น มอาจจะทายไม่ได้ก็ได้ เอาละค่ะ อย่าให้เสียชื่อ GMM Grammy คือเล่นเกมกันบ่อยนะคะ คุณไมค์คุณเสียชื่อมาก เอาละค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ กับออฟกันค่ะ กับเพลงอูค่ะ มาค่ะ 3 2 1 ไปค่ะ อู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  อ้าว อูค่ะไปค่ะไปค่ะ อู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 ร้องได้ท่อนเดียวอ่ะอูอูอู แบ็คพิงค์ป่ะ แบ็คพิงค์บ้านอูอูอู ดื้อดื้อดื้อ อูอูเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไปก่อน อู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  เปลี่ยนไปก่อน เปลี่ยนก่อน เก็บไว้ก่อน อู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  บอกมาคืออยากได้กี่ครั้ง ไปค่ะ อูอูอู เหนื่อยแล้วป่ะพี่อะไร โอ้ยทำไมมีตัวช่วยวะ โรคประจำตัว ชอบกับใครและละมุนละไมติดถึงไว้ในความทรงจำที่ถึงกันจดเอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ของแบ็คเฮดอ่ะเพียงกระซิบบอกชนะแล้วเว้ยพี่จังหวะหัวใจจังหวะหัวใจ หมดแล้วใช่ไหมคะ หมดเวลาแล้ว โอเค โอ้โห ขาดร้อย ได้คะแนนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ ออฟกันได้ไป 4 คะแนนค่ะ เฮ้ยเก่งทำไมเราเหนื่อยวะ คะแนนนะ โปรดิวเซอร์ไม่พอ สนุก โปรดิวเซอร์ไม่สามารถทำได้ คู่นี้เขาเก่งจริง เราต้องทำตามแผนใช่ไหมคะ ก็คือ ค่ะ ต้องให้เป็นคู่ที่แพ้ใช่ไหมคะ เย้ แค่นั้นนะคะ เป็นคุณไม้กับคุณไว้นะครับ ต้องมาบทลงโทษตรงกลางค่ะ เชิญค่ะเขาจะปรบมือค่ะ ไปเลยไปเลย เราจะบอกว่าคอมเมนต์ตรงนี้ถล่มทลายมาก คอมเมนต์ว่ายังไงบอกยังไงบ้าง ทุกคนเขาแบบพี่การเหนื่อยแล้วปะปี เออ น้องเหนื่อยแล้วกองเชียร์จะตายแล้วขำจนปวดท้อง ค่ะ ค่ะบทลงโทษยังไงอะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเราได้ดูอีกคู่หนึ่งเพราะว่าเราจะได้เก็บคู่หลักไว้วันที่ 1 ได้ ในคู่นี้เนี่ยบทลงโทษของเรานะท่านผู้ชม มันก็ ค่ะ จะจิ้นฟินเหมือนกันแหละ แต่บทลงโทษของเราคือ ต้องมีคนหนึ่งง้อมีคนหนึ่งงอน เออ อ่ะใครงอใครงอนไม่งอไว้งอน เรามีสถานการณ์ให้ไหมหรือว่า เรามีสถานการณ์ โอเค ให้คุณต้องแบบอินพอไว้เองนะ อินพอไว้เองว่า คือคน A นะคะ คืออยากกินโจ๊กหน้าปากซอยมาก แต่ว่าโจ๊กหมด อีกคนนึงคืองอนว่าทำไมไม่ซื้อโจ๊กมาให้ ไม่ ทำ เขาไป โจ๊ก ซื้อ มาได้กิน น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะมาแทน เขาซื้อน้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะมา แต่เราคืออยากกินโจ๊กยังไหมคะ ยัง ยื่นไมค์ให้เดี๋ยวพ่วงกับเดี๋ยวสั่งเอ็กซ่าให้หน่อยเนี่ยนะคะ โอเคครับ พ่วงกับบิวไหมคะบิวยังไงดีคะสถานการณ์นี้ เขาเก่งครับเขาทำได้ เน่ ต่อนะพ่วงกับนะจ๊ะอาไมค์จ้ะพ่วงกับบอกหน่อยค่ะ ครับแอนแอคชั่น ทำไมไม่กินอ่ะ ก็บอกว่าจะกินโจ๊กไง โจ๊กอ่ะ โจ๊กหมูอ่ะรู้จากป่ะ ก็เดี๋ยวก็ทำให้ไง ก็เนี่ยอยากกิน ก็บอกไปตั้งหลายรอบว่าจะกินโจ๊ก โจ๊กอะไร ซื้อปลาต้องโกะมาทำไมอ่ะ ก็จะได้เป็นคู่ไงจะได้กิ ไม่ นด้วยกั เอา น ไม่ ไง อยากเป็นคู่อยากกินโจ๊ก ง้อหน่อยเข้าไปง้อใกล้ๆหน่อย อะไร บอกว่าอยากกินโจ๊ก อ้อนเราต้องอ้อนเราต้องง้อ เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่นะไปกินโจ๊กหมูกันที่ห้องไหม ไปซื้อตอนนี้เลย ไปโจ๊กหมูนะแน่ใจนะโจ๊กหมูไป โจ๊กไข่
โจ๊กอะไรนะ โจ๊กหมู โจ๊กหมูไง จะกินโจ๊ก งงไหมเนี่ย ไม่ผ่าน รีเซ็ตครับ ท่านผู้ชมค่ะ พุ่ เมื่ ง อ กับ กี้ ต้องสั่งคัดเอง อยากบอกว่ามันไม่ผ่านมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันไม่มีความแบบข้างใน เราจะต้องมาดูตัวแบบ เฮ้ย พี่ออฟพี่การสอนน้องหน่อยเล่นเกมไม่ได้เมื่อกี้ จะรู้ทำไมล่ะเราก็นั่ง นี่มาจากคนนู้นนู่นไม่ทำก็ตกงาน ทำให้น้องหน่อยนะคะจริงๆ ไม่ทำน้องก็ตกงานถูกค่ะ ขอบคุณที่รักน้อง คือเอาอินเนอร์เลยนะจ๊ะ โจทย์เหมือนเดิมนะคะ โจกกับหมูการงอนใครงอนคะ ไม่ให้ เมื่อกี้คุณทำไม่ได้อะคุณก็ยังไง อ่ะพุ่งกับว่ายังไงใครงอนคะ การงอนเห็นบ่อยแล้วครับ โอเค การงอนมันเฉยๆมากไอออฟงอนที่ไม่ยอมซื้อโจ๊กมาให้ ไอเจ้ากันเป็นคนง้อ โอเค พุ่งกับเชิญค่ะ and action อ่ะ โจ๊กหมู นี่มันปลาต้องโกน้ำเต้าหู้ เอ้าดูยังไงมาต้องปวดนะต้องพูด กูก็งงเลย คัดครับอันเทคสองเทคสอง พุ่งกับเทปสองนะคะ 1 2 3อ่ะปลาตังโก ไม่กิน ทำไมอ่ะ จะกินโจ๊ก ก็กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อโจ๊กวันนี้ร้านมันปิด ไม่ปีนเมื่อกี้โทรไปถามเจ๊มาแล้ว แล้วไม่ไปซื้อเองอ่ะ เอาไม่ไหวขาเป๋อะขาเป๋ แล้วไปทำอะไรมาขาถึงเป๋ ก็เมื่อคืนผิดลงก็เธอก็รู้อยู่แล้วอะ เราต้องง้อแล้ว เราต้องง้อแล้ว น้ำไม่กินอ่ะ ไม่อยากกินของทอดเดี๋ยว เดี๋ยว อ้ว ไป น ส่งการบ้านนะ งอนเลยงอนให้ง้อเลยแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนก็เจ็บขาคืนนี้นวดให้ได้ไหมนะ อะไรนะ คืนนี้นวดให้ได้ไหม ได้จ้า พุ่งกับ งั้นก็ได้พอใจว่าคุยกันหรือยัง โปรดิวเซอร์โอเคนะคะครีเอทีฟโอเคนะคะโอเค แฮปปี้แล้วแฮปปี้ แฮปปี้แล้วเราไม่ตกงานแล้ว เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อกี้ก็เป็นการเล่นกันแบบสนุกสนานกันว่ากันไป แต่ว่าใจความสำคัญในวันนี้เนี่ยคือเราต้องการมาพูดคุยกับนักแสดงและผู้กำกับจริงๆว่าซีรีส์เรื่องนี้วันที่ 1 เราจะได้พบอะไรบ้างและท่านผู้ชมจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้เชิญค่ะ วันที่1ครับก็จะได้พบกับซีรีส์เรื่องนี้แหละครับ ก็ตั้งแต่ EP ที่1นะครับก็จะเป็น EP ที่อยากให้ดูมากๆ คือ ค่ะ ผมมีโอกาสได้ดูหลายรอบแล้วก็ได้ดูหลายเวอร์ชั่นมาก คือเช็คเทปเรียบร้อยแล้ว ใช่คือเช็คเทปมาสัก 2-3 อาทิตย์แล้วครับ ค่ะ แต่ว่า EP 1เนี่ยเป็น EP ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นทฤษฎีจีบเธอค่อนข้างสูงมาก ค่ะ จะเห็นความเป็นเติร์ดความเป็นค่าย ปูความสัมพันธ์ว่า 2 คนนี้เขาเติบโตในชีวิตมหาลัย 3 ปีกันมายังไง เห็นความสัมพันธ์ว่าทำไมคนนี้ถึงต้องแอบรัก และต้องเก็บไว้ จริงเหรอ เห็นว่าทำไมคนนี้ถึงได้เลวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่า คุณจะรู้สึกยังไงก็อาจจะเข้าใจค่ายมากกว่าเติร์ดก็ได้หรือคุณอาจจะเข้าใจเติร์ดมากกว่าค่ายก็ได้ อยากจะให้ลองดูกัน จริงๆแล้วตะกี้ได้พูดมาแล้วว่าแบบจริงๆแล้วซีรีส์แอบรักเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องแรกๆของโลกนี้หรอกนะครับ ค่ะ คือการแอบรักเพื่อนมันยูนิเวอร์แซลมาก คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ทุกสังคมนะครับการแอบรักคนคนหนึ่งการแอบรักเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นแอบรักกันไม่ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่รักกันไม่ได้ ค่ะ บางอย่างเป็นเพราะว่าคนหนึ่งหน้าตาดีมาก เราหน้าตาน่าเกลียดอย่างไรว่าเฮ้ยเขาเป็นเพื่อน อ๋อ บอกไม่ได้มันอาจเป็นเพราะว่าเฮ้ยเพราะเขาเป็นผู้ชายแล้วเราก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมันความรักมันไม่ได้ไปกันอย่างสวยหรูมันจึงต้องกลายเป็นการแอบรัก ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยการแอบรักที่ทุกคนน่าจะเคยมีโมเมนต์นี้ในชีวิตนะครับ ค่ะ น่าจะเคยเป็นเติร์ดหรือเป็นค่ายมาก่อน แล้วก็ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่สองคนนี้ ตัวจริงทุกตัวละครที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความเกี่ยวพันกับการแอบรักทั้งหมด ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูแล้วก็อยากให้เอาใจช่วยนะครับแม้ว่าบทสรุปมันคงมีไม่กี่แบบมันคือสมหวังหรือผิดหวัง แต่ระหว่างทางอ่ะมันมีความรู้สึกนั้นอยู่ก็อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วก็อยากให้เห็นการแสดงของทั้งคู่นะครับรวมถึง2คนนั้นด้วยนะครับเรื่องนี้อยากให้จับตามองการแสดงของทุกๆ คนเลยนะครับการนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพนะครับ สาธุ ออฟเนี่ยเขาก็พยายามอย่างมากที่จะเป็นค่ายดีที่สุด ค่ะ การที่เห็นเขาโอ้โหตัดผม
เจาะหู อืม ลดความอ้วนนะครับ โอ้ ไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะเป็นค่ายให้ดีที่สุด ค่ะ นะครับผมกำกับออฟมา4 เรื่องแล้วนี่คือเรื่องที่ผมรู้สึกว่าออฟเตรียมตัวกันเป็นค่ายได้มากที่สุด เลิศ เพราะว่าตัวบทละครนี้มันเป็นตัวละครที่คนรู้จักและทุกคนคาดหวังนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูความสามารถของ2 คนนี้ อีก 2 คนที่อยากให้ดูก็คือไว้เนี่ยเขาผ่านซีรีส์ลักษณะแบบนี้มาแล้ว ค่ะ ค่ะ นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า อันนี้ไม่ได้ว่าจะเป็นการกล่าวอ้างหรือพาดพิงเรื่องอื่นนะครับเป็นเรื่องที่ผมเห็นเสน่ห์ของไว้เต็ม ค่ะ แล้วผมรู้สึกว่าไว้มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าฉากไม่มีความอิดออดไม่มีความขี้เกียจไม่มีอะไรเลยครับ ไว้จะอยากเป็นทูมาก ค่ะ ทุกอันจนแบบอย่างน่าประหลาดใจ ไว้อยากเป็นทูมีอะไรมาขายตลอดเวลาก็เลยแบบว่าอุ้ยเราเห็นพลังของเด็กคนนี้แล้วแบบว่าเอาผมให้10 เต็ม 10สำหรับพัฒนาการของไว้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือน้องไม้ที่เป็นน้องใหม่นะครับ ค่ะ น้องอย่างที่บอกน้องใหม่ที่สุดแต่ต้องเล่นเป็นนักแสดงที่ประสบการณ์มากที่สุดอย่างพี่ซาร่าเล็กเนี่ย ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้ง 4 คนแบกความกดดันนี้มา ค่ะ ตลอดนะครับ ก็อยากจะให้ลองดูถ้าดู EP 1 ผมมั่นใจว่าคุณน่าจะอยากดู EP ต่อๆไปอีก ค่ะ ให้งานมันขายงานด้วยตัวเอง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้นักแสดงนะครับบอกช่องทางการติดตามการติดต่อซีรีส์เรื่องนี้เชิญค่ะ โอเคครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออนวันแรกวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับก็คือวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับผมเวลา 3:25 นะครับทางช่อง GMM 25 ครับฝากด้วยนะครับสำหรับ ค่ะ ทฤษฎีจีบเธอครับ จริงๆ เรามีคำถามพิเศษจากคอมเมนต์เมื่อกี้มา อย่างไรคะคุณ เรื่องเต็นท์ อ วันที่กันไม่สบายมันเกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น คืออะไรคะ เป็นคือ อ๋อ คือการนอนอยู่ในเต็นท์แล้วก็ ค่ะ เรียกปะปีเข้ามาเฉยๆครับ ก็ปกติกอดปกติครับ แต่ว่าวันนั้นไม่สบายก็เรียกมาเฉย อ๋อ ๆครับ อันนี้แฟนคลับ ไม่มีอะไร ถา ไม่มีอะไร ว่ามันมีอะไรกันในเต็นท์ ใช่ใจเย็นๆนะทุกคน เอาละค่ะ คือไว้ใจใครไม่ได้เลยทั้งคนที่อยู่ในคนที่อยู่ในไลฟ์ของเรานะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือซีรีส์ที่น่าจับตามองมากที่สุด วันที่ 1 อย่าลืมนะคะ วงกลมไว้ในปฏิทินจะตั้งแจ้งเตือนไว้ พอมาถึงเมื่อไหร่กดเข้าไปดูช่องทางไหนบ้างนะคะ ครับผมทางช่องทางง่ายๆเข้าไปติดตาม IG ของ GMMTV ก็ได้ครับ ค่ะ ผมเพราะในนั้นเนี่ยจะมีอัปเดตตลอดเวลาว่า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ เข้าไปติดตามได้เลย เดี๋ยวทฤษฎีจีบเธอจะรอคุณอยู่ในนั้นครับ ขอบคุณมากค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับและนักแสดงทฤษฎีจีบเธอค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นยันจบ ค่ะ ทั้ง 3 ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook สนุกดีเว็บไซต์สนุก .com และ YouTube ช่องสนุกอีก 1 ช่องทางนะคะ อีก 1 ผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณ BSC ค่ะ ค่ะ พี่ปั้นให้พี่กรณ์แล้วก็สไปร์นะคะ ได้มานั่งสวยๆ แบบนี้ยืนข้างๆ กับนักแสดงและผู้กำกับค่ะขอบคุณ BSC ค่ะ ค่ะ อ่ะสอนท่าหน่อยพี่กรณ์ หรอ อืม เอาไปไหม อย่างหนูก็ได้ เวอร์ชันใหม่บางคนมาที่นี่ครั้งแรกบางคนมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้ทำท่าเรียงคิวบันเทิงของเรา ค่ะ คือเราจะมองไปในกล้องนะคะ แล้วก็เรียกทุกคนเข้ามาอย่างนี้นะคะเรียงคิวบันเทิงอย่างนี้แต่ว่า พุ่มกับทำด้วย เราอยากให้แต่ละคนมีเวอร์ชันของตัวเองได้ไหม เหมียวอย่างคุณว่า อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เรียงคิวบันเทิงเหมียวอะไรอย่างนี้แล้วเราจะปิดรายการไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเรียงคิวบันเทิงแค่นี้เลยโอเคนะคะ จบรายการแล้ว เอาละค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทั้งสัปดาห์ จะมีศิลปินดาราท่านไหนมาติดตามไว้รายการนี้รายการเดียวค่ะ กับรายการ เรียงคิวบัน